ขวดพลาสติกเปล่าๆอย่าทิ้งนะคะ เรานำมาปลูกผักในขวดหรือปลูกไม้ประดับก็ได้ค่ะ คลิปนี้เรามาแชร์ไอเดียการนำขวดเปล่ามาใช้ประโยชน์กันค่ะ วันนี้เรานำขวดเปล่าที่เราเก็บไว้มากองรวมกันเพื่อที่จะเลือกนำไปใช้ปลูกผักหรือไม้ประดับให้เหมาะสมกับขนาดของขวดค่ะจะเห็นว่าขนาดของขวดเนี่ยมีหลากหลายมากเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราเอาไปใช้ปลูกอะไรได้บ้างเรามาดูไอเดียที่1กันค่ะเรามาเริ่มที่ถังน้ำเปล่าขนาด6ลิตรกันค่ะเรานำมาปลูกต้นอ่อนผักบุ้งจีนค่ะแบบไม่ใช้ดินนะคะเราจะบอกวิธีการทำคร่าวๆนะคะตัดขวดออกครึ่งหนึ่งเสร็จแล้วเราก็เอาปากขวดเนี่ยคว่ำลงนำเศษผ้าเนี่ยมาปิดรูไว้ให้เศษผ้าเนี่ยยื่นออกมาเพื่อดูดน้ำจากก้นขวดขึ้นมาเลี้ยงรากผักด้านบนค่ะทำแบบนี้นะคะสำหรับวัสดุปลูกเราไม่ใช้ดินค่ะเราใช้ขุยมะพร้าวค่ะและจะใช้เวลาปลูกประมาณ 5-7 วันก็ตัดไปกินได้เลยค่ะอันนี้เป็นขวดขนาด1 ลิตรครึ่งค่ะเราก็ตัดออกครึ่งหนึ่งแล้วก็ใช้วิธีการแบบเดียวกันค่ะอันนี้เราใช้สำหรับปลูกไม้ประดับค่ะเรามาดูไอเดียที่2กันค่ะเราใช้ถังน้ำ6 ลิตรเหมือนเดิมค่ะวันนี้เรามาปลูกผักกาดหอมอิตาลีนะคะไอเดียนี้นะคะเราใช้ถังน้ำแทนกระถางโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อกระถางให้เปลืองเงินค่ะเราจะนำขวดมาตัดครึ่งหนึ่งก่อนค่ะเสร็จแล้วก็เจาะรูก้นขวดเพื่อช่วยระบายน้ำออกเสร็จแล้วเราก็นำจานรองเนี่ยมารองก้นขวดด้วยค่ะส่วนวัสดุปลูกเราก็สามารถใช้ดินปลูกทั่วไปผสมกับขุยมะพร้าวก็ได้ค่ะต่อไปเป็นไอเดียแบบที่3ค่ะเรานำขวดเปล่าขนาดเล็กมาใช้ปักชำกิ่งค่ะผักบางประเภทเนี่ยเราก็สามารถขยายพันธุ์ด้วยการปักชำกิ่งได้ค่ะขวดแรกเนี่ยเรานำมาปักชำกิ่งชะพลูค่ะเราจะทำให้เกิดรากก่อนนำไปปลูกค่ะวิธีการก็คือเอาน้ำใส่ขวดจนถึงคอขวดแล้วเราก็ตัดกิ่งชะพลูเนี่ยใส่ลงไปค่ะตรงบริเวณปากขวดก็จะใช้กระดาษทิชชู่หรือสำลีหรือฟองน้ำก็ได้ค่ะปิดไว้เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเนี่ยระเหยออกไปค่ะวิธีนี้จะใช้เวลาไม่เกิน7 วันค่ะก็ออกรากแล้วเห็นไหมคะออกรากเต็มเลยค่ะขวดที่2เรานำมาใช้ปักชำกิ่งเคลใบหยิกค่ะวิธีการทำก็ทำแบบเดียวกันนะคะกิ่งเคลก็สามารถปักชำได้นะคะนอกจากนั้นเราก็นำมาใช้ปักชำกิ่งไม้ประดับได้ค่ะเรานำมาใช้ปักชำกิ่งกวนอิมทองโกศลแล้วก็ไม้ประดับกลุ่มอะโกรนีมาหรือแก้วกาญจนาค่ะเห็นไหมคะรากขึ้นเต็มเลยค่ะน้ำที่เราใช้ปักชำกิ่งเราจะใช้น้ำส้มควันไม้1 ฝาต่อน้ำ1 ลิตรค่ะน้ำส้มควันไม้เนี่ยจะช่วยป้องกันเชื้อราและก็ช่วยเร่งให้รากงอกเร็วขึ้นค่ะสังเกตดูถ้าเห็นว่ารากเนี่ยเริ่มงอกแล้วเราจะเปลี่ยนน้ำทุก 5-7 วันครั้งค่ะการปักชำกิ่งประเภทไม้ประดับนอกจากเราจะปักชำให้เกิดรากก่อนนำไปปลูกแล้วนะคะเราก็สามารถนำไปประดับตกแต่งภายในบ้านให้เกิดความสวยงามแล้วก็ทำให้สดชื่นด้วยค่ะอย่างขวดแบบนี้เนี่ยเราจะใช้ขวดขนาด1 ลิตรครึ่งค่ะแล้วเราก็นำขวดมาตัดพันไม้ที่มีลักษณะแตกต่างกันมาประดับให้เกิดความสวยงามค่ะแบบนี้เราใช้ต้นเล็บครุฑด่างกับฟิโลทองค่ะเรามาดูไอเดียที่4กันนะคะ เรา
เรายังนำขวดเปล่าเนี่ยไปใส่พวกน้ำหมักหรือฮอร์โมนต่างๆได้เยอะเลยค่ะอย่างเช่นนำไปใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง EM น้ำหมักขี้วัวน้ำสมุนไพรไล่แมลงใส่ฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่แล้วก็ทุกขวดเนี่ยให้เขียนชื่อกำกับไว้ด้วยนะคะนอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังนำขวดเนี่ยมาเจาะรูนำไปทำเป็นที่พ่นน้ำให้กับพืชผักก็ได้ค่ะเป็นยังไงบ้างคะไอเดียการนำขวดเปล่ามาใช้ประโยชน์ทำได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะคลิปต่อไปอยากให้ปู่ย่าปลูกอะไรช่วยกันคอมเมนต์มานะคะปลูกผักกินเองสุขภาพดีกันทั้งครอบครัวค่ะขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยค่ะ